เดี๋ยวคนเดียวเลยไงโอ้ที่วะแอบซุ่มยังนึกอยู่นะว่าจะนั่งขายนั่นดีเกิน20-30 เซนสบายรีวิวการใช้งานจริงนะครับพายเรือตกปลานี่ผมเดินมาไกลเกียร์3นะฮะคู่กันเลยเข้าหมายเงียบๆนะครับนี่หมายตกปลา